คุณได้ยินเสียงอะไรไหมไม่ใช่ที่ของแกอย่าฝืนเลยนี่คือสิ่งที่ผมได้ยินแต่ผมว่ามันมีอีกเสียงซ่อนอยู่แกมันกาไม่เตรียมเสียเวลามันไม่เหมาะกับคนอย่างแกอย่าฝืนเลยแกไม่มีพรสัตวันตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่าผมจะเลือกฟังเสียงแล้วคุณล่ะจะเลือกฟังเสียงแบบไหน